ดุ้งขาดโอ้โอ้บ่ขาดบางไงเด้อปลาหมูนี่บ่คือชะโดเด้ชะโดนี่บ่ได้มือหนึงชะโดแล้วเบิ้งโอ้โหว่า ก็จะโดนหลาย หลายสะดุ้งนึกว่าแต่มันเสียนั่นแม่ตึ้งไปอาลาแล้วบ่นี่แม่ ตายดูดได้หลาย ผมใส่2-3ตัว ตัวอะไรอ่ะปิงเหรอ ซ็อกเกอร์ โอ้ไม่ใช่ตกใจหรือปิงว่ะ ไม่ใช่ นอน ดุ้ง ขาด โอ้โอ้บ่ขาดบางไงเด้อปลาหมูนี่บ่คือชะโดเด้ชะโดนี่บ่ได้มือหนึงชะโดแล้วเบิ้งโอ้โหว่า ก็จะโดนหลาย หลายสะดุ้งนึกว่าแต่มันเสียนั่นแม่ตึ้งไปอาลาแล้วบ่นี่แม่ ตายดูดได้หลาย ผมใส่2-3ตัว ตัวอะไรอ่ะปิงเหรอ ซ็อกเกอร์ โอ้ไม่ใช่ตกใจหรือปิงว่ะ ไม่ใช่ นอน โอ้